วัสดีครับกระลาโซไซตี้ครับสำหรับ EP นี้จะพามาดูอาการรถเร่งไม่ขึ้นวิ่งไม่ออกของรถตู้ Honda H1 เครื่องยนต์ A1 เพื่อนๆดูวิดีโอประกอบผมจะอธิบายสาเหตุอาการและการแก้ไขปัญหาตามคลิปนะครับคันนี้จะมีอาการรอบเครื่องขึ้นช้าและวิ่งได้ไม่เกิน90กิโลเมตรต่อชั่วโมงสาเหตุเกิดจากกระเป๋าเทอร์โบไดอะแฟรมรั่วหรือหลายคนอาจจะรู้จักในชื่อของเวสเกตกระป๋องนะครับกระเป๋าตัวนี้จะติดตั้งและเซตค่าจากโรงงานจะทำหน้าที่คุมแรงดันอากาศและระบายแก๊สไอเสียที่โครงหลังของตัวเทอร์โบสำหรับกระเป๋าตัวนี้จะเป็นกระเป๋าที่ติดตั้งกับเทอร์โบเดิมโรงงานแต่สำหรับรถที่ต้องการควบคุมอัตราบูสต์มีการโมดิฟายตรงนั้นจะต้องใช้กระเป๋าแยกหรือเวสเกตแยกอย่างที่หลายๆท่านรู้จักกันนะครับทีนี้มาพูดถึงเครื่องยนต์ A1 ปกติจะมีเทอร์โบอยู่2แบบจะมีทั้งแบบแปรผันและไม่แปรผันแต่สำหรับคันนี้จะเป็นเทอร์โบแปรผันซึ่งต้องผ่านการคุมโดยโซลินอยด์และการสั่งงานจากกล่อง ECM ของเครื่องยนต์นะครับโดยปกติเมื่อเราทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เกิดแรงดูดสุญญากาศกระเป๋าตัวนี้ที่ด้านในเป็นไดอะแฟรมจะทำการดันคีบเทอร์โบลงนะครับและจะทำการดึงขึ้นตามการเร่งรอบเครื่องยนต์ของผู้ขับขี่วิธีสังเกตง่ายๆเมื่อเราทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เกิดสุญญากาศแต่ว่าไม่สามารถดันคีบเทอร์โบลงได้นั่นแสดงว่ากระเป๋ารั่วแค่นั้นเองครับแต่ถ้าเป็นอาการเสียของโซลินอยด์เทอร์โบลองสังเกตการดูดของท่อแวคคัมแล้วก็การขึ้นลงของคีบเทอร์โบนะครับสำหรับรถที่มีปัญหาเรื่องของกระเป๋าเทอร์โบตัวนี้รั่วแนะนำให้รีบทำการแก้ไขเพราะว่าในระยะยาวอาจจะทำให้เทอร์โบมีปัญหาได้กระเป๋าตัวนี้จึงเป็นสาเหตุของอาการเร่งไม่ออกรอบเครื่องขึ้นช้าวิ่งได้ไม่เกิน90กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับในรถคันนี้มาถึงในจุดของการเปลี่ยนกระเป๋าเทอร์โบจะมีจุดที่ต้องระมัดระวังนิดนึงจะมีน็อตยึดเบอร์11 4ตัวซึ่งจุดนี้จะค่อนข้างแน่นเพราะว่าอยู่กับโครงของไอเสียในขั้นตอนการถอดน็อตเบอร์11 4ตัวพยายามอย่าให้น็อตรูดเพราะว่าถ้ารูดขึ้นมาจะเป็นงานยากในทันทีนะครับในส่วนการตั้งเกียวสำหรับคีบ VGT Turbo เราจะตั้งไว้ที่ประมาณ 70%ถ้านับเป็นเกียวก็ประมาณ3เกียวนะครับสำหรับการปรับตั้งในตัวนี้เวลาปรับพยายามปรับตั้งในค่าที่ผมได้พูดไว้ในคลิปนะครับเพราะเทอร์โบเดิมโรงงานจะถูกเซตค่ากล่องจากโรงงานผู้ผลิตถ้าเราตั้งสูงหรือต่ำกว่านี้อาจทำให้รถมีอาการวิ่งไม่ออกนะครับหลายท่านอาจจะเคยสงสัยว่าเราสามารถเพิ่มอัตราบูสต์โดยการไปปรับเกียร์ที่ตัวกระเป๋านี้ได้ไหมจุดนี้ผมแนะนำว่าถ้ารถมีการเซตมาจากโรงงานแนะนำอย่าไปยุ่งในจุดนี้นะครับสำหรับคันนี้เป็นรถปี 2011 เครื่องยนต์ A1 เลขไมล์ที่ใช้ไปก็ 330,000 กว่ากิโลเมตรทางผมก็ทำการเปลี่ยนกระเป๋าเทอร์โบให้กับลูกค้าใหม่หลังจากที่ทำการเปลี่ยนกระเป๋าเสร็จจะพบว่าเสียงเครื่องยนต์การทำงานเปลี่ยนอัตราเร่งรอบเครื่องตัวเปล่าเมื่ออยู่กับที่อัตราเร่งก็คือมาตามที่เราเหยียบคันเร่งนะครับการทำงานของคีบเทอร์โบที่ถูกการดันและดึงโดยกระเป๋าตัวนี้ขึ้นลงทำงานเป็นปกติทำให้การทำงานของเทอร์โบของในรถคันนี้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้งนะครับหลังจากที่เพื่อนๆสมาชิกได้ทำการเปลี่ยนกระเป๋าตัวนี้แล้วแนะนำให้หาพื้นที่โล่งๆหรือพื้นที่ที่ไม่มีรถวิ่งตามหลังให้เราทำการเหยียบคันเร่งลองซัดดูวิ่งสักรอบ2รอบเพื่อดูการทำงานของระบบต่างๆหลังจากที่เราทำการแก้ไขเสร็จและจะได้เป็นการไล่ไอน้ำมันเครื่องและเขม่าต่างๆที่ค้างในท่อแคตาไลติกซึ่งควันและเขม่าไอเสียต่างๆจะออกมาเป็นจำนวนมากหลังจากที่เราทำการแก้ไขในจุดนี้เสร็จนะครับสำหรับใน EP นี้ก็เป็นแนวทางการตรวจสอบการแก้ไขสำหรับผู้ใช้รถหรือแม้แต่ผู้ปฏิบัติงานเอง EP นี้ขอฝากไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าวันนี้สวัสดีครับ